สวัสดีครับทุกคน Redmi K90 Pro Max หรือในรุ่น Global เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า Poco F8 Ultra นะครับและ Redmi K90 ซึ่งในตลาด Global เนี่ยเขาจะได้ชื่อ Poco F8 Pro นั่นเองนะครับเปิดตัวแล้วในจีนนะแล้วก็จะเข้าไทยแบบเร็วๆนี้เลย26พฤศจิกายนนี้นะครับผมทั้ง2รุ่นต้องบอกเลยว่าสเปคดีมากได้ชิประดับเรือธงระบบเสียงเนี่ยปรับแต่งโดย Bose เลยนะครับผมซึ่งก็เป็นแบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะในตัว K90 Pro Max หรือเจ้าตัว Poco F8 Ultra นะครับเขาจะมาพร้อมกับลำโพงระบบเสียง 2.1 Channel มี Subwoofer แยกมาให้นะครับถูกใจคนชอบฟังเพลงชอบดูหนังอย่างแน่นอนทั้ง2รุ่นจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวผมขอเริ่มจากเจ้าตัว Redmi K90 Pro Max หรือเจ้าตัว Poco F8 Ultra ก่อนนะครับผมเริ่มจากงานดีไซน์ของเขาก่อนเลยตัวเครื่องมีความหนาอยู่ที่ 7.9 มิลลิเมตรครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 218 กรัมตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP68 หมายความว่าสามารถกันฝุ่นได้แล้วก็สามารถจุ่มน้ำลึกได้ 1.5 เมตรเป็นเวลา 30 นาทีตัวเฟรมเครื่องเป็นอลูมิเนียมส่วนกระจกหน้าจอเป็นกระจก Xiaomi Dragon Crystal Glass นะครับซึ่งเป็นกระจกเกรดพรีเมียมของ Xiaomi นะครับผมสามารถทนรอยขีดข่วนได้ดีกว่าทนการตกกระแทกได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนด้านหลังเครื่องนะครับมีทั้งหมด3สีมีสีดำแล้วก็สีขาวนะครับจะเป็นกระจกส่วนสีน้ำเงินจะเป็นวัสดุพิเศษนะครับเป็นสีน้ำเงินเดนิมที่ผิวสัมผัสเนี่ยจะเหมือนผ้ายีนส์นะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆครับมาต่อกันที่หน้าจอครับ Redmi K90 Pro Max ใช้หน้าจอแบบ OLED ขนาดอยู่ที่ 6.9 นิ้วความละเอียดจะเป็น 2K+ หน้าจอเป็น LTPS แสดงผล42บิตอัตรา refresh rate อยู่ที่120 Hz ความสว่างสูงสุดทำได้อยู่ที่ 3,500 นิตส์รองรับตัว DC Dimming ที่ทุกระดับความสว่างเลยนะครับผมสามารถปรับความสว่างลงต่ำสุดได้ถึง1นิตส์เลยแล้วก็ยังมีตัวพิมพ์ UM Dimming อยู่ที่ 2,510 Hz อีกด้วยนะครับผมตัวนี้รองรับการแสดงผลทั้งตัว HDR10 Plus ทั้งตัว Dolby Vision ตัวมาตรฐาน HDR Vivid ก็รองรับนะครับ Serial ก็รองรับนะครับคือครบครันครับผมและจุดสำคัญเขาคือระบบเสียงที่ปรับแต่งโดย Bose นะครับ Sound by Bose เลยตัว Redmi K90 Pro Max หรือเจ้าตัว Poco F8 Ultra ของเรานะครับผมจะมาพร้อมกับระบบเสียงแบบ 2.1 นะครับผมระบบเสียง 2.1 คืออะไรครับมันเป็นระบบเสียงแบบมีลำโพง3ตัวนะครับผมก็จะมีตัวลำโพงแบบ Full Range ตัวแรกนะครับอยู่ที่ด้านบนของเครื่องนะครับตัวที่2เป็น Full Range เหมือนกันนะครับอยู่ที่ด้านล่างของเครื่องเอาไว้ปล่อยเป็นตัวเสียงสเตอริโอปกตินะครับที่เราคุ้นเคยกันส่วนตัวที่3นะครับผมเขาจะอยู่ภายใต้ตัวสัญลักษณ์ที่เขียนว่า Sound by Bose นะครับผมตัวนี้จะเป็นลำโพง Subwoofer นะครับเอาไว้เล่นเสียงเบสโดยเฉพาะการมี Subwoofer แยกแบบนี้นะครับทำให้ตัวเสียงเบสที่ได้เนี่ยมีความลึกมีพลังซึ่งไม่เคยมีมือถือรุ่นไหนทำมาก่อนนะครับผมรุ่นนี้เขาจัดให้รุ่นแรกเลยนะครับผมถูกใจคนชอบดูหนังฟังเพลงอย่างแน่นอนมาต่อกันที่ระบบกล้องครับ Redmi K90 Pro Max มาพร้อมกับกล้องหลัง3ตัว50ล้านพิกเซลทุกตัวกล้องหลักเป็นเซ็นเซอร์ตัว OmniVision Light Fusion 950นะครับผมขนาดเซ็นเซอร์ที่1/1.31 นิ้วความละเอียด50ล้านพิกเซลมีรูรับแสงที่ f1.7 แล้วก็มีการสั่น OIS ด้วยตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวที่อยู่ใน Xiaomi 17เลยนะครับคือเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกับเรือธงนั่นเองส่วนกล้องตัวที่2เป็นกล้องเทเลโฟโต้แบบ Periscope ความละเอียดอยู่ที่50ล้านพิกเซลเช่นกันนะครับผมตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ตัว Samsung JN5 ครับรูรับแสงอยู่ที่ f3.0 มีระบบกันสั่น OIS นะครับผมตัวนี้รองรับ Optical Zoom 5 เท่านะครับผมแล้วก็ Lossless Zoom 10 เท่าแล้วก็มีใช้ AI ช่วยได้สูงสุดถึง20เท่าครับเป็น Ultra Zoom ส่วนกล้องตัวที่3ครับเป็นกล้อง Ultra Wide Sensor ตัว OmniVision OV50M นะครับความละเอียด50ล้านพิกเซลมุมกว้างอยู่ที่120องศา f อยู่ที่ 2.4 ครับส่วนกล้องหน้าครับ32ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 ครับเป็นเซ็นเซอร์ตัว OmniVision OV32D มาต่อกันที่ด้านประสิทธิภาพครับผม Redmi K90 Pro Max เนี่ยใช้ชิปเซตตัว Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5นะก็คือตัวชิปเซตที่เป็นระดับเรือธงของฝั่ง Qualcomm นะครับตัวเดียวกับในตัว Xiaomi 17 เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ผลิตด้วยกระบวนการ3นาโนเมตรใช้ RAM เป็น LPDDR5X แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลเป็น UFS 4.1 นะครับตัวนี้มาพร้อมกับชิปพิเศษนะครับชิป D2 ที่จะช่วยในการประมวลผลกราฟิกนะครับตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับตัว Engine GEX นะครับผมตัวนี้จะช่วยในการอัพสเกลภาพแล้วก็แทรกเฟรมเรทเพิ่มเฟรมเรทของเกมนั่นเองนะครับผมมาพร้อมกับตัวระบบระบายความร้อนเป็นตัว Vapor Chamber ขนาดอยู่ที่ 6,700 ตารางมิลลิเมตรนะครับช่วยทำให้การใช้งานนานๆเล่นเกมหนักๆเนี่ยเครื่องยังสามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างดีนะครับไม่ร้อนจนเกินไปเฟรมเครื่องไม่หน่วงอะไรพวกนี้นะครับทางด้านแบตเตอรี่นะครับ Redmi K90 Pro Max เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 7,560 มิลลิแอมป์เลยนะครับผมเป็นแบตเตอรี่แบบซิลิคอนคาร์บอนแต่ว่าใน Poco F8 Ultra รุ่นที่เป็น Global เนี่ยเขาจะลดแบตเตอรี่ลงมาเหลืออยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์นะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่ายังถือว่าใหญ่อยู่ดีนะแม้ว่าจะลดลงมานะครับส่วนการชาร์จเร็วนะครับอยู่ที่100 วัตต์เลยนะครับแบบมีสาย
ตัวนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาเป็น100วัตต์แบบมาตรฐาน PPS ด้วยนะครับผมซึ่งหมายความว่าคุณสามารถหาหัวชาร์จที่เป็นมาตรฐาน USB-C PPS ทั่วๆไปเนี่ยมาชาร์จได้เลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวชาร์จของ Xiaomi โดยเฉพาะซึ่งต้องบอกเลยว่าหัวชาร์จ PPS นั้นหาซื้อง่ายมากๆนะครับผมส่วนการชาร์จไร้สายนะครับอยู่ที่50วัตต์แต่ในรุ่น Global จะตัดการชาร์จไร้สายออกเช่นเดียวกันครับส่วนพอร์ต USB Type C นะครับตัวนี้จะเป็นพอร์ต USB 3.2 Gen 1 ด้วยรองรับการส่งข้อมูลอยู่ที่5 Gigabit per second นะครับและยังรองรับ DisplayPort ด้วยสามารถเชื่อมต่อกับหน้าจอภายนอกได้เลยโอเคครับมาต่อที่ Redmi K90 หรือเจ้าตัว Poco F8 Pro นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมจะเน้นเฉพาะจุดที่แตกต่างจากตัวรุ่นพี่เท่านั้นนะอันไหนเหมือนกันผมก็จะไม่พูดถึงนะครับผมจุดแรกเลยก็คือตัวพลังประมวลผลนั่นเองนะครับผม Redmi K90 จะใช้ตัวชิป Snapdragon 8 Elite นะครับผมซึ่งเป็นตัวเรือธงกันแต่จะเป็นตัวเรือธงรุ่นก่อนหน้านี้นะก็ต้องบอกว่ายังแรงอยู่แค่แรงสู้ไม่ได้เท่านั้นตัวหน้าจอนะครับผมเป็นพาเนลเดียวกันเป๊ะเลยนะครับผมแต่ว่าขนาดจะเล็กลงมาอยู่ที่ 6.59 นิ้วความละเอียดจะลดลงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยคือเรียกว่าคุณภาพของหน้าจอใกล้กันมากๆต่างกันแค่ตัวขนาดหน้าจอเท่านั้นครับผมด้านระบบเสียงครับ Redmi K90 ตัวระบบเสียงเนี่ยปรับแต่งโดย Bose เช่นเดียวกันนะแต่ตัวลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพง2 Channel ปกตินะจะไม่มีตัว Subwoofer มาด้วยจุดถัดมาคือระบบกล้อง3ตัวครับผมกล้องหลัก50ล้านพิกเซลเท่ากันแต่ว่าจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปใช้ตัว Light Fusion 800ครับผมตัวนี้ขนาดเซ็นเซอร์จะเล็กกว่าอยู่ที่1/1.55 นิ้วรูรับแสงอยู่ที่ f 1.88 มีการสั่น OIS เช่นเดียวกันตัวกล้องมุมกว้างอัลตร้าไวด์ก็เปลี่ยนใหม่เป็นกล้อง8ล้านพิกเซลครับผม f 2.2 ความกว้างเท่ากันเลยและตัวสุดท้ายนะครับคือตัวกล้องซูมตัวนี้ความละเอียด50ล้านพิกเซลตัวเซ็นเซอร์ JN5 เหมือนกับรุ่นพี่ครับผมแต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่กล้องโพลิสโคปแล้วเราก็จะลดระยะซูมลงมาหรือที่ 2.5 เท่าครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะปรับเป็นตัวกล้อง20ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 ครับผมและจุดสุดท้ายก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมตัว Redmi K90 นะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 7,100 มิลลิแอมป์แต่ว่ารุ่น Global นะครับตัว Poco F8 Pro เนี่ยเขาจะลดลงมาเหลือที่ 5,800 มิลลิแอมป์ครับผมนอกนั้นจุดอื่นก็คือเหมือนกันเลยนะครับผมเรามาดูราคากันบ้างนะครับผมอันนี้จะเป็นราคาเงินหยวนนะครับเงินจีนแปลงเป็นเงินไทยนะเริ่มจากตัว Redmi K90 ก่อนเลยหรือเจ้าตัว Poco F8 Pro นั่นเองนะครับผมสำหรับรุ่นตัว RAM 12 พื้นที่ 256 นะครับราคาก็อยู่ที่ 2,599 หยวนหรือประมาณ 12,000 บาทครับผมขยับขึ้นมานะครับตัว RAM 12 พื้นที่ 512 GB ตัวนี้อยู่ที่ 2,899 หยวนครับหรือประมาณ 13,000 บาทครับผมตัวถัดไปนะครับผมจะขยับมาเป็นตัว RAM 16 GB นะครับตัว RAM 16 พื้นที่ 256 นะครับราคาจะเท่ากับตัว RAM 12 พื้นที่ 512 เลยอยู่ที่ 2,899 หยวนเท่ากันหรือประมาณ 13,000 บาทนั่นเองตัวถัดมานะครับตัว RAM 16 พื้นที่ 512 เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ 3,499 หยวนหรือประมาณ 16,000 บาทและตัวท็อปของเขานะครับตัว RAM 16 GB พื้นที่ 1 TB ครับผมอยู่ที่ 3,999 หยวนครับหรือประมาณ 18,000 บาทครับมาต่อกันที่รุ่นพี่นะครับ Redmi K90 Pro Max นะครับหรือว่า Poco F8 Ultra นั่นเองเริ่มจากตัว RAM 12 พื้นที่ 256 ก่อนนะครับผมอยู่ที่ 3,919 หยวนหรือประมาณ 18,000 บาทถัดมาจะเป็นตัว RAM 12 พื้นที่ 512 ครับผมอยู่ที่ 4,499 หยวนหรือประมาณ 2,500 บาทครับและ RAM 16 พื้นที่ 512 ครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ 4,799 หยวนหรือประมาณ 21,500 บาทครับและตัวท็อปของเขาคือตัว RAM 16 พื้นที่1 TB ครับอยู่ที่ 5,219 หยวนหรือประมาณ 24,000 บาทครับสรุปสั้นๆของทั้ง2รุ่นนะครับผม Redmi K90 Pro Max หรือ Poco F8 Ultra ครับผมได้จอใหญ่ 6.9 นิ้วลำโพง Bose 2.1 Channel กล้อง50ล้านพิกเซลเซนเซอร์ตัว Light Hunter 950กล้องเทเลโพลิสโคปซูม5เท่าชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5ชาร์จเร็ว100วัตต์ PPS ด้วยส่วน Redmi K90 หรือ Poco F8 Pro นะครับจอ 6.59 นิ้วลำโพง Bose 2.0 Channel กล้อง50ล้านพิกเซลเป็นเซนเซอร์ Light Hunter 800กล้องซูม 2.5 เท่าชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite ชาร์จเร็ว100วัตต์เช่นเดียวกันสำหรับรุ่นอื่นที่น่าสนใจนะครับก็หนีไม่พ้นรุ่นเก่าของเขาครับผม Poco F7 Pro และ Poco F7 Ultra นั่นเองนะครับผมสำหรับ Poco F7 Pro นะครับก็จะมาพร้อมกับชิปตัว Snapdragon 8 Gen 3หน้าจอ 2K แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมชาร์จเร็ว90 วัตต์กล้องเป็นกล้องคู่50ล้านพิกเซลเซนเซอร์ Light Fusion 800 เช่นเดียวกันราคาตอนนี้อยู่ที่ 14,990 บาทนะครับสำหรับตัว RAM 12 พื้นที่ 256ส่วนรุ่นพี่ Poco F7 Ultra นะครับผมก็มาพร้อมกับชิปตัว Snapdragon 8 Elite เลยนะครับผมก็จะเป็นตัวเดียวกับตัว Poco F8 Pro นั่นเองนะครับผมกล้องหลัง3ตัว50ล้านทั้งตัวนี้ชาร์จไร้สาย50วัตต์ชาร์จมีสาย120วัตต์ครับ
กล้องหลัง3ตัว50ล้านทุกตัวครับผมสำหรับราคาตอนนี้นะครับผมตัวแรม12พื้นที่256อยู่ที่ 17,990 บาทครับผมก็ทุกตัวเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้แล้วก็อยู่ใน YouTube Shopping ไปกดกันได้เลยนะครับสำหรับ Poco F8 Pro กับ F8 Ultra เดี๋ยวเข้าไทยผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับกดกันง่ายๆเลยนะครับผมซึ่งกดผ่านเราก็จะดีมากครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมใครอยากคุยกับเราคอมเมนต์มาได้เลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับสวัสดีครับ